ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 9:30 นาทีนะครับที่ห้องประชุมอาทิตยาธรกิติคุณตึกสยามมินชั้น 7 โรงพยาบาลศิริราชศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัญญาสากิยลักษณ์แพทย์ประจำสาขาวิชาศัลยศาสตร์หัวใจและทรวงอกภาควิชาศัลยศาสตร์แพทย์เจ้าของไข้ของนางสาวบุษรันทองชิวหรือน้ำตาลเดอะสตาร์5ร่วมกันรายงานผลการตรวจวินิจฉัยชิ้นเนื้อหลังโพรงจมูกของนางสาวบุษรันสืบเนื่องจากกรณีการเสียชีวิตของนางสาวบุษรันเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2562 นั้นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจึงได้ขออนุญาตส่องกล้องไปดูบริเวณหลังโพรงจมูกและพบบริเวณเยื่อบุหลังโพรงจมูกมีสีผิดปกติไปจากปกติขนาดประมาณ 0.5 ถึง 1 เซนติเมตรจึงตัดชิ้นเนื้อบริเวณดังกล่าวเพื่อนำมาตรวจวินิจฉัยทางพยาธิวิทยาหาสาเหตุการเสียชีวิตระหว่างตัดชิ้นเนื้อพบว่ามีเลือดไหลออกมาหลังจากย้อมชิ้นเนื้อแล้วพบว่าเข้าได้กับวัณโรคแต่ไม่พบเชื้อคณะแพทย์จึงได้ทำการตรวจอีกหนึ่งวิธีที่เรียกว่า PCR คือการตรวจหา DNA ของเชื้อวัณโรคซึ่งได้ผลเป็นบวกผลการตรวจ PCR ดังกล่าวและผลการตรวจชิ้นเนื้อจึงบ่งชี้ได้ว่ามีเชื้อวัณโรคที่หลังโพรงจมูกซึ่งในกรณีนี้มีโอกาสติดต่อกันได้น้อยจากสถิติของประเทศไทยในปีพ.ศ. 2560พบคนไทยเป็นวัณโรคประมาณ 80,000 คนจากประชากร 69 ล้านคนโดยร้อยละ 83 จะพบที่ปอดร้อยละ 17 จะพบนอกปอดสำหรับวัณโรคหลังโพรงจมูกพบได้น้อยกว่าร้อยละ 1ของวัณโรคที่พบนอกปอดอีกทั้งวัณโรคสามารถเป็นไปได้ตามอวัยวะอื่นๆของร่างกายสำหรับวัณโรคหลังโพรงจมูกรายงานทางการแพทย์ทั่วโลกพบว่าผู้ป่วย1 ใน 3อาจจะไม่มีอาการใดๆและประมาณร้อยละ 70มีต่อมน้ำเหลืองโตที่คอหรือมีก้อนบริเวณหลังโพรงจมูกการวินิจฉัยวัณโรคหลังโพรงจมูกจึงมักได้จากการตรวจชิ้นเนื้อที่ก้อนหรือต่อมน้ำเหลืองคณะแพทย์จึงได้แนะนำสำหรับประชาชนจากกรณีของนางสาวบุษรันทองชิวคือ 1. อุบัติการของวัณโรคในประเทศไทยยังไม่ลดลงสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยและสามารถเกิดขึ้นได้ในหลากหลายอวัยวะ